อันนี้ก็คือเป็นทีเด็ดของร้านอีกอย่างเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะใช่ ถ้าขายยังไงอะครับ ตัก35ขึ้นไปอะค่ะ ตักละ35ค่ะถ้าใครทานกลัวทานไม่หมด25ก็มีนะคะ100อ่านออกไหมพี่ในมือต้องไปในมือสมัยก่อนลงเขตนครสวรรค์ก็หามันจะมีซุย1ซุย2กับซุย2ชอบกินหวานซุย1คนรีวิวเยอะ